โลกเปลี่ยนพลังงานหมุนเวียนคือสิ่งจำเป็นชุดปั๊มโซล่าเซลล์ Happy Farm 350W ปั๊มชักอนุรักษ์พลังงานผู้ช่วยประหยัดไฟฟ้าเปลี่ยนโซล่าให้เป็นพลังงานไฟฟ้าขับมอเตอร์350วัตต์ปั๊มชักอเนกประสงค์ขนาด1นิ้วลูกสูบขนาด49มิลอัตราการสูบน้ำ 1,000 ถึง 1,200 ลิตรต่อชั่วโมงโดยอาศัยพลังงานโซล่าเซลล์ 100% ดูดน้ำได้ลึก8เมตรส่งน้ำไกล150 ถึง 250 เมตรแรงดันน้ำประมาณ 1.5 บาร์แผงโซล่าเซลล์ติดล้อใช้งานง่ายเคลื่อนย้ายสะดวกแรงจริงใช้งานจริงประหยัดจริงทำงานอัตโนมัติตลอดทั้งวันที่สำคัญเป็นพลังงานสะอาดปราศจากมลพิษและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโทรศัพท์083 002 5544เติบโตเข้มแข็งเกิดผลดี Happy Farm